สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพีท X New Lifestyle นะครับวันนี้พีทจะมาพูดถึงเรื่องคอนโดนะครับซึ่งเป็นคอนโด2ชั้นโดยที่ในปัจจุบันเนี่ยครับหลายๆโครงการเลยก็มีการออกแบบคอนโด2ชั้นอยู่ในโครงการก็มีหลายยูนิตเหมือนกันนะซึ่งก็มีลูกเพจครับถามมาว่าเกี่ยวกับคอนโด2ชั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรบ้างมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับวันนี้พีทก็จะมาตอบคำถามแล้วก็พูดเกี่ยวกับลักษณะคอนโด2ชั้นนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับอาจจะสูง2เมตรหรือสูง2เมตร10โอ้ยพูดอะไรเนี่ย พูดผิดพูดถูกหมดแล้วมันจะแบ๊ะ เรื่องของอะไรนะประตูทางเข้าออกสำหรับคอนโด2ชั้นนะครับหรือว่าอาจจะมีคำเรียกว่าดูเพล็กหรือว่าลอฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับความหมายของมันเนี่ยก็คือในคอนโด1ยูนิตเนี่ยมันสามารถมีได้หลายๆชั้นไม่ว่าจะเป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ซึ่งมันจะมีบันไดเป็นของตัวเองเนาะซึ่งคอนโดที่มีการออกแบบในลักษณะนี้ครับกำลังเป็นที่นิยมมากหลายๆโครงการที่ออกแบบลักษณะนี้นะครับโดยส่วนมากเนี่ยชั้นล่างมันก็จะเป็นส่วนของครัวส่วนของกินข้าวห้องนั่งเล่นอะไรก็แล้วแต่ส่วนห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนชั้นบนเนี่ยมันก็จะเป็น private zone ที่เป็นห้องนอนใช่ไหมซึ่งหลายๆโครงการแล้วแต่ว่าจะมีห้องน้ำอยู่ชั้นล่างกับชั้นบนด้วยไหมอันนี้แล้วแต่ทางโครงการออกแบบนะครับดังนั้นเราก็มาดู layout กันก่อนนะครับว่าแต่ละโครงการมันจะมีการออกแบบรูปแบบ layout ยังไงบ้างนะครับ layout แบบแรกนะครับก็คือเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอครัวก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งครัวปิดหรือว่าครัวเปิดก็ตามซึ่งส่วนใหญ่คอนโด2ชั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะครัวปิดนะครับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปเป็นส่วนของ private zone หรือเป็นห้องนอนนะครับด้วย layout แบบเนี้ยไม่ใช่เป็นที่นิยมเฉพาะในส่วนคอนโด2ชั้นเท่านั้นนะแต่กำลังเป็นที่นิยมในส่วนคอนโดชั้นเดียวก็มี layout แบบนี้เยอะมากเพราะว่าด้วยลักษณะครัวที่อยู่ด้านหน้านะครับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมหรือว่าห้องนอนอะไรก็ตามแต่แล้วก็เป็นลักษณะครัวปิดมันเหมาะกับสำหรับคนที่อยากจะทำอาหารอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ยังทำให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยซึ่งเป็นห้องส่วนใหญ่ที่เราใช้เวลาเนี่ยได้รับแสงธรรมชาติด้วยได้รับแสงเต็มที่ด้วยเลเยอร์นี้ก็เลยกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันเลยครับเลเยอร์ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลเยอร์ที่มีอยู่ในหลายๆโครงการเหมือนกันนะก็คือเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนแล้วก็อาจจะถัดไปอาจจะเป็นครัวแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือชั้น2จะเป็นห้องนอนเหมือนเดิมที่เป็น private zone นะครับซึ่งเลเยอร์รูปแบบนี้ก็ไม่ต่างจากรูปแบบแรกเท่าไหร่แค่สลับระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องครัวเท่านั้นนะครับแต่ที่น่าสังเกตเลยนะครับก็คือคอนโด2ชั้นหรือว่าคอนโดดูเพล็กหรือว่าลอฟอะไรก็ตามแต่นะมักจะวางตำแหน่งห้องนั่งเล่นตรงที่มันมีเขาเรียกว่าแบบดับเบิลสเปซนะครับหรือว่ามีช่องวอยแบบเปิดโล่งนะครับแล้วก็มักจะอยู่ริมหน้าต่างและอีกอย่างเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ฟีลแบบอยู่บ้านสบายๆด้วยต่อมานะครับเรามาดูหัวข้อในส่วนของคอนโด2ชั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะรูปแบบไหนกันบ้างนะครับเมื่อเวลาไปดูคอนโดใช่ไหมบางทีเราเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องความสูงเนี่ยก็คือเห็นเด่นชัดอยู่แล้วกับคอนโด2ชั้นนะครับแต่คอนโด2ชั้นนี้มันจะต้องมีความสูงเท่าไหร่นะเพื่อให้เราได้อยู่สบายนะครับโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับเรื่องความสูงนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลจากกฎกระทรวงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตาเป็นกฎหมายไว้แล้วเนาะเรามาดูในส่วนของคอนโด1ชั้นกันก่อนเขาว่ายังไงบ้างสำหรับตัวห้องตัวยูนิตนะครับที่มีลักษณะเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นบ้านพักหรือว่าเป็นลักษณะห้องชุดอะไรแบบนี้นะครับที่มันมีอยู่หลายห้องอยู่ในตึกเนี่ยเขากำหนดความสูงไว้ว่าจะต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า 2.6 เมตรสำหรับ1ชั้นนะครับและในส่วนของคอนโด2ชั้นเนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่าห้องในอาคารซึ่งมีลักษณะความสูงระหว่างพื้นถึงพื้นอีกชั้นหนึ่งเนี่ยตั้งแต่5เมตรขึ้นไปจะทำพื้นชั้นลอยในห้องก็ได้โดยพื้นชั้นลอยดังกล่าวนั้นต้องมีเนื้อที่ไม่เกิน40%ของเนื้อที่ห้องนะครับและระยะดิ่งระหว่างพื้นห้องถึงพื้นชั้นลอยเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า2เมตร40ด้วยห้องน้ำห้องส้วมต้องมีระยะดิ่งระหว่างพื้นถึงเพดานไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับก็คือคอนโด2ชั้นที่ว่าเนี่ยก็คือต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า5เมตรนั่นเองจากพื้นถึงพื้นอีกชั้นหนึ่งนะบางทีโครงการเขาอาจจะระบุอาจจะไม่ถึง5เมตรเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของฝ้าต่างๆมีเรื่องของระบบต่างๆที่บนฝ้าครับเขามีฝ้าปิดไว้บางทีอาจจะไม่ถึง5เมตรอันนี้ก็แล้วแต่โครงการเขาจะออกแบบในส่วนของระบบในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นระยะที่พูดได้ว่าถ้าคอนโด2ชั้นเนี่ยเกินความสูงพื้นถึงพื้นเกิน5เมตรก็สามารถ
ทำชั้นลอยได้เลยนะครับซึ่งชั้นลอยอย่างที่บอกไปนะครับชั้นลอยเนี่ยก็จะไม่เกิน 40% ของเนื้อที่ห้องนั่นเองนะครับห้องที่เราอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอนมาถึงในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นประตูทางเข้าทางออกนั่นเองลองสังเกตดูดีนี่นะครับเวลาเราไปดูแปลนคอนโดที่เป็นลักษณะคอนโด2ชั้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีประตูทางเข้าทางออกอยู่2จุดด้วยกันนะครับก็คืออาจจะมีชั้นล่างก็ดีหรือว่าจะมีชั้นบนด้วยนะครับซึ่งเขาสร้างเพื่อเป็นไปตามกฎกระทรวงนะครับเขากล่าวไว้ว่าห้องพักทุกชั้นนะครับต้องมีประตูทางออกสู่โถงทางเดินของอาคารเพื่อใช้ในการไฟนะครับดังนั้นคอนโด2ชั้นเนี่ยมันจึงมีประตูทางเข้าออก2จุดด้วยกันประตูที่เป็นเมนเทนเนี่ยก็จะอยู่ชั้นล่างเนาะส่วนชั้น2เนี่ยคนที่อยู่ในห้องพักเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ปิดล็อกไว้ปกติได้เลยครับในส่วนเรื่องต่อมาก็คือบันไดนั่นเองบันไดในห้องคอนโด2ชั้นเนี่ยมันก็จะมีขนาดกำกับความกว้างไว้อยู่นะครับว่าไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยในการสร้างบันไดเนี่ยความกว้างของบันไดนะก็ไม่ควรต่ำกว่า80 เซนติเมตรนะครับในส่วนของลูกตั้งลูกนอนมันก็จะมีระยะกำกับอย่างเงี้ยเช่นกันนะครับก็ลองสังเกตดูเวลาเราไปดูคอนโดสำหรับ2ชั้นเนาะมาถึงคำถามต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่เนาะระหว่างคอนโดดูเพล็กกับคอนโดลอฟเนี่ยซึ่งมันเป็นคอนโด2ชั้นเหมือนกันเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างอาร์ตมีความสงสัยปะก็คือที่ผมเข้าใจนะว่าดูเพกมันก็มีดับเบิลสเปซลอฟก็มีดับเบิลสเปซน่าจะเหมือนกันไหมในภาพรวมเนี่ยก็คือทั้ง2แบบเนี่ยมีความเป็นดับเบิลสเปซเหมือนกันแต่มันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยที่มันจะแยกความแตกต่างกันอยู่นะครับโดยที่คำว่าดูเพล็กเนี่ยมันก็คือ2ชั้นใช่ไหมโดยที่คำว่าลอฟเนี่ยในที่เนี้ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องสไตล์ลอฟใดๆทั้งสิ้นนะมันเป็นคำหนึ่งที่ฝรั่งเขาจะแปลกันว่าห้องใต้หลังคาซึ่งห้องใต้หลังคาเนี่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชั้นลอยนั่นเองนั่นหมายความว่าในห้องหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี2ชั้นแล้วก็มันจะมีบันไดขึ้นไปใช่ไหมนั่นแหละเขาเลยเป็นเรียกลักษณะว่าลอฟนั่นเองนะครับเรามาดูความแตกต่างกันก็คือระหว่างคอนโดดูเพล็กกับลอฟเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคอนโดดูเพล็กเนี่ยต้องบอกว่าชั้น2ของในยูนิตนั้นเนี่ยมักจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอาคารนะครับก็คือมันก็จะอยู่บนเสาบนคานของโครงสร้างทั้งหมดของอาคารนั่นแหละแต่ในส่วนของลอฟเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่บนคานของโครงสร้างก็ได้นะในบางโครงการเนี่ยเขาจะสร้างชั้น2ขึ้นมาใหม่เลยนะครับมันก็จะเป็นเสากับคานเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นเสาคานเหล็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะเป็นโครงสร้างใหม่ในห้องนั้นเลยและพื้นที่ชั้นลอยนะครับก็ไม่ได้รวมอยู่ในโฉนดด้วยนะครับข้อต่อไปนะครับที่แยกความแตกต่างระหว่างดูเพล็กกับลอฟเนาะก็คือคอนโดดูเพล็กนะครับไม่จำเป็นต้องมีดับเบิลสเปซหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องมีช่องว่างระยะความสูงระหว่างพื้นถึงฝ้าชั้น2นะครับหรือทางภาษาสถาปัตย์นะครับก็คือไม่จำเป็นต้องมีช่องวอยนั่นเองความเป็นคอนโดดูเพล็กเนี่ยมันก็จะเป็นเปรียบเสมือนบ้าน2ชั้นธรรมดาเลยนะครับที่มันจะมีช่องว่างเฉพาะบันไดแค่นั้นนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องมีช่องว่างอื่นๆที่เชื่อมโยงระหว่างชั้น1กับชั้น2นะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดลอฟเนี่ยจำเป็นต้องมีช่องว่างหรือช่องวอยนั้นนะครับตะกี้เราพูดถึงเรื่องของความแตกต่างคอนโดดูเพล็กกับคอนโดลอฟเนาะมันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับลักษณะคอนโด2ชั้นที่พีได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงก็ดีเรื่องของประตูทางเข้าออกแล้วก็เรื่องของบันไดต่างๆนะครับโดยที่จะไปเกี่ยวเนื่องกันโดยก็คือเรื่องของความสูงเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเป็นคอนโดดูเพล็กนะครับชั้น1เนี่ยความสูง 2.6 ใช่ปะส่วนชั้น2แน่นอนว่ามันเป็นคอนโดดูเพล็กมันอยู่ในโครงสร้างของอาคารด้วยกันเนี่ยก็ต้องมีระยะความสูง 2.6 ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคอนโดลอฟนะครับชั้น2เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสูง 2.6 นะครับด้วยคอนโดลอฟอย่างที่บอกเนาะมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างนะครับเป็นสิ่งที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่ซึ่งเพื่อนๆที่เข้าไปดูในหลายๆโครงการนะครับบางทีเนี่ยชั้น2ก็อาจจะสูง2เมตรหรือสูง2เมตร10โอ้ยพูดอะไรเนี่ยพูดผิดพูดถูกหมดแล้วซึ่งหลายๆโครงการที่เพื่อนเข้าไปดูนะครับบางทีเนี่ยชั้น2ก็สูงประมาณ2เมตรหรือ2เมตร10นะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างด้วยนะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นคอนโดดูเพล็กมันก็จะมีทางออก2ทางใช่ไหมทางเข้า2ทางทางออก2ทาง2จุดเข้าออก2จุดนั่นเองส่วนคอนโดลอฟเนี่ยบริเวณชั้น2เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประตูก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอย่างที่พูดไปแล้วเนาะต่อมาก็มาถึงเรื่องของบันไดนะครับซึ่งจริงๆแล้วคอนโดลอฟเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำบันไดให้
ให้กว้าง80 เซนก็ได้นะครับอันนี้ทั้งหมดนั้นก็จะเป็นความแตกต่างของคอนโดลอฟกับคอนโดดูเพล็กซ์นั่นเองในส่วนของต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนในเรื่องของการคิดพื้นที่ขายแล้วก็ค่าส่วนกลางต่างๆนะครับด้วยคอนโดดูเพล็กซ์กับคอนโดลอฟเนี่ยมันก็บางทีเนี่ยทางโครงการก็จะคิดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าเวลาเป็นแบบลักษณะพื้นที่ขายอย่างเงี้ยครับบางโครงการเนี่ยเขาจะคิดจากพื้นที่จากโฉนดเนาะแต่บางโครงการก็คิดพื้นที่จากพื้นที่ใช้สอยนั่นเองนะครับก็ไปดูให้ดีนะครับว่าเขาคิดราคาขายต่อตารางเมตรเนี่ยจากโฉนดหรือว่าจากพื้นที่ใช้สอยนะครับในส่วนของค่าส่วนกลางเนี่ยก็ต้องไปดูอีกเช่นกันนะครับว่าโครงการเนี่ยคิดค่าส่วนกลางในรูปแบบของโฉนดหรือว่ารูปแบบของพื้นที่ใช้สอยนะครับซึ่งบางโครงการเนี่ยเขาก็จะคิดเปรียบเทียบค่าส่วนกลางเนี่ยเฉพาะในส่วนพื้นที่ที่อยู่ในโฉนดเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าถ้าคิดแบบนี้แล้วนะครับคอนโดที่เป็นลักษณะคอนโดดูเพล็กซ์เนี่ยค่าส่วนกลางก็จะสูงกว่าคอนโดที่เป็นลักษณะลอฟนะครับมันก็จะมีบางโครงการนะครับที่มันมีความสูงของพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูงมากๆแต่มันเป็นคอนโดชั้นเดียวนะพีทยกตัวอย่างเช่นคอนโดเดอะไลน์สุขุมวิท101นะครับมันมีบางยูนิตเนี่ยที่มันมีความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดาน5 เมตรเลยแต่มันเป็นคอนโดชั้นเดียวนะถ้าซื้อคอนโดในลักษณะรูปแบบนี้ครับก็สามารถไปต่อเติมเป็นลักษณะชั้นลอยได้นะครับซึ่งมันก็จะมีข้อดีว่าเราจะได้พื้นที่ทำงานหรือพื้นที่อเนกประสงค์เพิ่มเติมนะครับในส่วนของชั้นที่2เนาะส่วนค่าส่วนกลางเนี่ยก็จะคิดเท่าเดิมเลยนะครับคิดจากคอนโด1 ชั้นนั่นเองนะครับแต่มันก็ต้องมีดอกจันไว้เล็กน้อยเนาะว่าคอนโดที่เราต่อเติมเป็นชั้นลอยอะครับเราก็ต้องไปสอบถามของฝ่ายอาคารด้วยเนาะว่ามันจะต่อเติมพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหนต้องมีจุดที่เราจะวางเสาวางคานตรงไหนได้บ้างนะครับอาจจะวางเสาวางคานไม่ถูกหรือว่าน้ำหนักมากเกินไปมันก็จะเป็นอันตรายในภายหลังได้เนาะในส่วนก่อนหน้านี้เราพูดถึงคอนโด2 ชั้นคอนโดดูเพล็กซ์คอนโดลอฟจะเป็นลักษณะอย่างไรกันไปแล้วใช่ไหมต่อไปเนี่ยก็พีก็จะมาพูดถึงปัญหาข้อดีข้อเสียมันจะมียังไงบ้างนะครับซึ่งเราไปดูข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีของคอนโด2 ชั้นเนี่ยก็คือฟิลบ้านวิวสูงวิวสวยนั่นเองนะครับด้วยความที่เป็นคอนโด2 ชั้นเนาะฟิลลักษณะมันก็จะเหมือนเป็นบ้านเดี่ยว2 ชั้นนี่แหละแต่ด้วยบ้านเดี่ยวเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่สวนใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นคอนโด2 ชั้นขึ้นมามันก็จะได้วิวสูงวิวสวยมาแทนนั่นเองนะครับต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันคอนโด2 ชั้น1 ห้องนอนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีพวกแบบคอนโดเพนท์เฮาส์2 ห้องนอน3 ห้องนอนก็แล้วแต่ซึ่งบางทีคนทั่วไปอาจจะไม่ต้องการห้องนอน2 ห้องนอน3 ห้องนอนมากขนาดนั้นนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยคอนโด2 ชั้น1 ห้องนอนก็ได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยเป็นฟิลลักษณะฟิลบ้านเนาะและยังได้ฟาซิลิตี้ในแบบคอนโดครบด้วยและอย่างที่บอกเนี่ยถ้ายูนิตที่อยู่ในชั้นสูงๆนะครับก็จะได้วิวสวยๆด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของคอนโด2 ชั้นในรูปแบบปัจจุบันนะครับมาในส่วนข้อดีต่อไปนะครับก็คือพื้นที่เพิ่มแต่ค่าส่วนกลางเท่าเดิมนะครับจากที่พีทยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้เนาะสมมุติว่าถ้าเราไปซื้อคอนโดที่มีความสูงพื้นจากพื้นถึงฟ้ามากๆนะครับเราก็สามารถต่อเติมพื้นที่ชั้นลอยในส่วนของยูนิตของเราเองได้เลยนะครับมันจะเป็นห้องอเนกประสงค์อะไรก็แล้วแต่ตามที่เราอยากจะให้มันเป็นเนาะเริ่มจากตรงที่ถ้าเราต่อเติมพื้นที่เพิ่มขึ้นมามันก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมแต่เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะบางโครงการที่เขาอาจจะต่อเติมพื้นที่ชั้นลอยมาให้เสร็จสับแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีนะครับว่าโครงการเนี่ยเขาคิดค่าส่วนกลางจากพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดภายในห้องหรือไม่นะครับแต่ถ้าเรามาต่อเติมเองเนี่ยมันก็จะได้ค่าส่วนกลางเท่าเดิมมันก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเราพูดถึงข้อดีมาแล้วเนาะต่อมาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับกับคอนโด2 ชั้นด้วยคอนโด2 ชั้นเนี่ยแน่นอนว่าความเปลืองไฟก็อาจต้องมาแน่นอนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในปัจจุบันเราทำงาน work from home กันมากขึ้นใช่ไหมคอนโด1 ชั้นเนี่ยเห็นบินค่าไฟมาก็ลมจับแล้วใช่ไหมครับสำหรับคอนโด2 ชั้นเองเนี่ยเราก็ต้องไปเช็คอีกทีนึงนะว่าทางโครงการเนี่ยได้ติดตั้งแอร์เนี่ยขนาดของแอร์เนี่ยเท่ากับพื้นที่ที่เป็น common area หรือพื้นที่นั่งเล่นที่มันมีขนาดกว้างมากๆเนี่ยมันสำคัญกันมากน้อยแค่ไหนนะครับขนาดแอร์เนี่ยมันสำคัญกับพื้นที่เนี่ยก็อาจจะไม่เปลืองไฟมากนะครับแต่ถ้าขนาดแอร์เนี่ยเล็กกว่าเนี่ยแน่นอนว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานหนักแน่นอนโดยเฉพาะห้องยูนิตที่อยู่ในตำแหน่งทางทิศใต้ก็ดีหรือทิศตะวันตกก็ดีนะครับมันก็จะมีในเรื่องของแดดเรื่องของความร้อนนะครับเครื่องปรับอากาศก็จะทำงาน
หนักมากขึ้นนะครับหากเป็นไปได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องจัดสรรพื้นที่สมัยนะครับถ้าเป็นมุมทำงานเนี่ยอาจจะอยู่ในส่วนของบริเวณใกล้ๆแอร์มากขึ้นนะครับเพื่อให้แอร์เนี่ยไม่ทำงานหนักหรือว่าจัดสรรพื้นที่ใหม่ให้มันมีกั้นพื้นที่ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นผนังกระจกก็ดีหรือว่ากั้นด้วยม่านก็ดีนะครับส่วนของม่านเนี่ยมันก็ช่วยกันแอร์ออกได้ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของคอนโด2ชั้นแน่นอนว่าส่วนใหญ่นะครับจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศ2ตัวด้วยกันทั้งส่วน common area และในส่วนของห้องนอนนะครับบางทีห้องนอนเนี่ยทางโครงการเขาก็ไม่ได้กั้นพื้นที่ไว้ให้เราก็ต้องมากั้นพื้นที่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นม่านก็ดีหรือผนังกระจกก็ดีอย่างที่บอกไปนะครับมันก็จะช่วยเรื่องเซฟของพลังงานได้ด้วยเช่นกันนะครับปัญหาต่อไปนะครับก็คือปัญหาเรื่องม่านนั่นเองแน่นอนว่าในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นหรือว่า common area เนี่ยมันก็จะมีกระจกที่บานสูงเป็นพิเศษนะครับการที่จะติดตั้งม่านแล้วก็ใช้แบบแมนนวลใช้มือเปิดปิดเนี่ยก็อาจจะทำให้ลำบากนิดนึงแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบรางเสียก็ได้นะครับเวลาเปิดปิดเพราะว่ามันไม่มีความสะดวกใช่ไหมการจะติดตั้งม่านด้วยระบบไฟฟ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มันจะทำให้การเปิดปิดม่านได้คล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นม่านรางก็ดีหรือม่านม้วนก็ดีก็อาจจะต้องติดตั้งไฟฟ้าม่านไฟฟ้าเพิ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองปัญหาต่อไปก็คือแสงสว่างไม่พอนั่นเองโดยเฉพาะในส่วนของ common area หรือว่าพื้นที่นั่งเล่นนะครับด้วยความสูงจากพื้นถึงฟ้ามันมีความสูงมากๆครับและส่วนใหญ่ทางโครงการก็จะติดดาวไลท์มาให้นะครับแน่นอนว่าในส่วนของกลางวันมันจะมีแสงสว่างจากกระจกอยู่แล้วล่ะแต่ในส่วนกลางคืนนี่สิแสงสว่างอาจจะไม่พอก็ได้นะครับด้วยระยะที่สูงเนี่ยเราสามารถแก้ไขด้วยการออกแบบตกแต่งซึ่งมันจะมีข้อดีอยู่ในข้อเสียนะครับซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถใช้แชนเดอเลียร์หรือว่าโคมไฟระยะในการตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มแสงสว่างได้นะครับมันก็จะเป็นความสวยงามใช่ไหมซึ่งด้วยระยะเนี้ยเราสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียที่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันนี้มันจะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะสมมติว่าถ้าเราจะติดตั้งแชนเดอเลียร์จุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมันจะมันจะแบ่งแยกเป็น2แบบด้วยกันนะครับสมมติว่าถ้าเราติดตั้งแชนเดอเลียร์อยู่ในจุดที่มันตรงกับดาวไลท์เนี่ยการเสียค่าใช้จ่ายจะไม่เยอะมากก็คือจะเสียเฉพาะติดตั้งเล็กๆน้อยๆแล้วก็มันก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนแชนเดอเลียร์เพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าสมมติเราจะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ก็คือเราอยากจะติดตั้งในจุดที่ไม่ใช่ดาวไลท์ก็คือเป็นในจุดที่อาจจะแบบอยู่ตรงกลางมากขึ้นแต่มันอยู่ในตรงตำแหน่งฝ้าครับตรงนี้แหละมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราต้องเจาะฝ้าใหม่นู่นนี่นั่นแล้วก็มันจะมีค่าเขาเรียกว่า finishing งานนะครับก็คือต้องทำฝ้าใหม่นั่นเองก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนต่อไปนะครับพีทก็จะมาแนะนำโครงการเนาะว่าคอนโด2ชั้นเนี่ยมันจะมีโครงการไหนบ้างนะครับเริ่มจากที่โครงการ Origin Park and Play นนทบุรี Station นะครับจาก Origin Property นั่นเองแบรนด์ Park and Play ก็เป็นแบรนด์ที่แบบเขาเด่นด้วยเรื่องคอนโด2ชั้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับด้วยโครงการนี้ตั้งอยู่ตรงถนนรัตนาธิเบศรติดกับถนนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ใกล้กับสถานีแยกนนทบุรี1ซึ่งเป็นสายสีม่วงห่างก็ประมาณ250 เมตรแล้วก็ยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรด้วยนะครับในส่วนของห้องพักที่พีทนำมาหยิบยกมาเป็นตัวอย่างนะครับก็จะเป็นห้องขนาด27 ตารางเมตรก็คือ one bedroom dual space นะครับมันก็จะเป็น layout ที่พีทเคยอธิบายก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนครัวที่เป็นครัวปิดด้วยนะแล้วก็พื้นที่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็พื้นที่รับประทานอาหารนะครับแล้วก็ส่วนชั้น2ก็จะเป็นพื้นที่ private หรือส่วนห้องนอนนั่นเองก็จะเป็นบันไดรูปตัว U ซึ่ง layout โดยรวมพีทชอบมากนะเพราะว่าในจุดที่นั่งเล่นนะครับมันก็จะติดกับหน้าต่างกระจกบานใหญ่แถมยังมีพื้นที่ว่างๆเนี่ยไว้เป็นพื้นที่ทำงานโต๊ะกว้างๆได้อีกด้วยก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจในส่วนของคอนโดต่อไปที่พีทอยากจะแนะนำนะครับก็คือโครงการโมดิตไลน์รามคำแหงนะครับคอนโดจาก Access ไว้นะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะอยู่บนถนนรามคำแหงนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับมอรามคำแหงเลยจะอยู่ใกล้กับสถานีรามคำแหงของรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกนะครับประมาณ80 เมตรโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการไฮไลท์เนาะแล้วก็แปลนที่พีทหยิบยกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็จะเป็นแปลนขนาดประมาณ29 ตารางเมตรนะครับเป็นเลเยอร์ที่พีทชอบเหมือนกัน
จะเห็นได้ว่าเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารก็ดีหรือว่าพื้นที่ครัวก็ดีเนี่ยมันก็จะติดกับภายนอกเนาะจะมองภาพรวมก็คือเป็นคอนโดหน้ากว้างและจุดเด่นที่พีชชอบก็คือครัวเนี่ยเราสามารถทำอาหารจริงจังได้เป็นครัวปิดแถมยังระบายกลิ่นระบายอากาศส่วนของภายนอกได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นแปลนรูปแบบแปลนที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งโครงการที่พีชแนะนำครับสำหรับโครงการสุดท้ายที่พีชอยากจะแนะนำนะครับที่เป็นคอนโด2ชั้นเนาะก็คือโครงการ Group Wise ลาดพร้าว18นะครับซึ่งเป็นคอนโด Low Rise นะครับจะตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว18แต่มันสามารถออกถนนใหญ่ได้ทั้งถนนลาดพร้าวแล้วก็ถนนรัชดานะครับก็คือมันก็จะใกล้ทั้ง MRT ลาดพร้าวแล้วก็ MRT รัชดาพิเศษเลยนะครับโดยโครงการนี้มันก็จะมียูนิตที่เป็นคอนโด2ชั้นอยู่นะครับคอนโดยูนิตคอนโดที่พี่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเป็นคอนโด2ชั้นขนาดพื้นที่ด้านล่างเนาะก็คือ 23.92 ตารางเมตรนะครับส่วนชั้น2ที่เป็นชั้นลอยเนี่ยก็จะมีขนาด 9.94 ตารางเมตรนะครับด้วยไซส์ที่ไม่มากเนี่ยแต่ก็สามารถทำเป็นคอนโด2ชั้นได้นะครับแล้วก็เขาได้จัดวางเลเยอร์รูปแบบเนี่ยก็เหมือนกับโครงการตะกี้เลยก็คือเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็จะมีพื้นที่ครัวที่เป็นแบบปิดนะครับคือมองจากเลเยอร์แล้วเนี่ยมันก็เป็นคอนโดที่เรียกได้ว่าเป็นคอนโดหน้ากว้างเหมือนกันเนาะมันก็จะได้ช่องแสงเต็มๆเลยนะครับมันจะต่างจากโมดิสตะกี้นิดนึงก็คือบันไดเนี่ยมันก็จะอยู่ถัดเข้าไปข้างในนะครับไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้านะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นแปลนที่น่าสนใจนะครับเพราะด้วยความกว้างของกระจกที่เป็นคอนโดหน้ากว้างเราได้รับแสงมาเต็มๆเลยก็ทั้งหมดนะคะก็เป็น3โครงการที่เป็นคอนโด2ชั้นที่พีทแนะนำไปเนาะในส่วนของต่อไปครับก็พีทก็จะมาพูดถึงเรื่องการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่บอกว่าคอนโด2ชั้นก็จะมีข้อดีใช่ไหมด้วยความสูงโปร่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยมันก็มีความสูงที่มากเราก็สามารถเล่นการตกแต่งได้เยอะมากมายชั้นเก็บของต่างๆก็สามารถบิวอินได้เยอะมากขึ้นนะครับเราสามารถจัดวางต้นไม้สูงๆใหญ่ๆเป็นลักษณะ House Plan ได้นะครับซึ่งตรงนี้พีทก็แนะนำเพื่อนๆสามารถไปดูYouTube ที่พีทเคยพูดถึงเรื่อง House Plan ไปแล้วนะครับซึ่งพีทไปเซอร์เวย์แถวๆ Garden Atlas นะครับซอยอารีก็มันจะเป็นร้านที่ขายต้นไม้เยอะแยะมากมายมีทั้งต้นขนาดเล็กต้นขนาดใหญ่ต้นแบบกลางๆก็มีนะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกในคอนโดปลูกในพื้นที่ภายในห้องได้นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่พีทอาจจะแนะนำในส่วนของการตกแต่งนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อีเกียนะครับซึ่งพีทเนี่ยเคยพาเพื่อนๆไปเรียกว่าไปเซอร์เวย์ไปตกแต่งณตอนนั้นก็คือตกแต่งห้องอาร์ตใช่ปะใช่แล้วก็คือเป็นการใช้เฟอร์นิเจอร์ของอีเกียนะครับในตอนนี้เฟอร์นิเจอร์อีเกียร้านอีเกียสโตร์เนี่ยก็สามารถเปิดให้เพื่อนๆทุกคนไปเดินเล่นได้แล้วตั้งแต่วันที่6 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็สามารถไปเซอร์เวย์ของตกแต่งได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างกับคอนโด2ชั้นที่พีทนำมาฝากเพื่อนๆนี้นะครับก็มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันก็จะได้ฟีลความรู้สึกที่เป็นบ้านมากขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเพราะเปรียบเทียบกับคอนโดที่เป็นลักษณะชั้นเดียวแล้วเนี่ยแน่นอนว่าคอนโด2ชั้นบางโครงการถือว่าเป็นโครงการส่วนใหญ่เลยแล้วกันเขาก็จะคิดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมในส่วนของราคาขายก็ดีหรือว่าในส่วนของค่าส่วนกลางก็ดีอันเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถไปเช็คก่อนถ้าจะไปดูโครงการไหนก็ตามที่เป็นคอนโด2ชั้นนะครับในส่วนของต่อไปเนี่ยพี่ก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องคอนโดนิวแล้วก็ของวิดีโอเทปนี้ด้วยนะฝากด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็พี่ต้องไปแล้วนะครับยังไงก็ไปก่อนนะครับส่วนครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับอะไรหรือว่าจะไปที่ไหนเพราะว่าตอนนี้มันสามารถออกไปเดินเที่ยวได้แล้วเนาะก็ต้องติดตามกันนะครับครั้งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ